สวัสดีตอน2 ทุ่มก็พี่น้องวันนี้ก็เอาเสียงพิณโป้งมาฝากนะครับนก่อนนอนกับไม้กวางแดงนะครับเนาะ3 สาย15 เพชรหัวนะครับหัวสโลลงมานะครับเนาะครับลูกครึ่งหลอก3 ตัวนะครับเนาะแล้วก็เป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับเนาะชิ้นเดียวครับฟังเสียงมันครับเนาะพี่น้องก่อนลงเงาเกินครับฟังไล่บานๆน้อยๆครับพี่น้องไล่ค่อยเสานะครับพี่น้องจากไล่นะครับพี่น้องก่อนนอนครับผม